เข้าครัวกับหัวม้าลายมีเมนูพิเศษสไตล์แบบฮ่องกงมาแนะนำกันกับเมนูนี้รวมเห็ดน้ำแดงทะเลเสฉวนขั้นตอนแรกใส่น้ำมันพืชลงในกระทะนำอาหารทะเลลงทอดจนสุกตักขึ้นพักไว้แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงในกระทะผัดกระเทียมพริกชี้ฟ้าแดงพริกขี้หนูแดงขิงแก่และเต้าเจี้ยวดำจนมีกลิ่นหอมเติมน้ำซุปไก่ต้มพอเดือดใส่เห็ดหอมเห็ดหูหนูดำเห็ดชิเมจิขาวและเห็ดหูหนูขาวปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซอสปรุงรสพริกไทยป่นและน้ำตาลทรายตามด้วยใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำคนจนเดือดเติมน้ำมันงาและเหล้าจีนตักรวมเห็ดน้ำแดงทะเลเสฉวนใส่ภาชนะวางอาหารทะเลที่ทอดไว้เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วล่ะครับ